พี่แม็กนะครับวันนี้พี่จะมาแนะนำการทำพอร์ตโฟลิโอให้กับน้องๆทุกคนนะครับอันดับแรกเนี่ยพอร์ตโฟลิโอพี่แม็กเป็นของระดับชั้นม.ปลายดังนั้นถ้าน้องๆที่ดูอยู่เนี่ยเป็นน้องม.ต้นอาจจะมีบางอย่างที่น้องอาจจะยังหาไม่ได้เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังตอนที่อธิบายพอร์ตโฟลิโอครับอันดับแรกที่สำคัญที่สุดคืออันนี้จะเป็นหน้าปกพอร์ตโฟลิโอของน้องซึ่งโรงเรียนจะทำให้น้องๆทุกคนถ้ารูปไม่มีก็ไปหารูปมาใส่ให้เรียบร้อยนิดนึงนะครับเพราะว่าเราอาจจะต้องใช้ในการไปยื่นสมัครเข้าที่อื่นมาครับเปิดมาอันนี้เป็นปกในเนี่ยตอนนี้จะไม่จำกัดแล้วว่าน้องจะทำยังไงพยายามทำให้เป็นตัวของตัวเองอันนี้ที่เริ่มขอไปเองหมดนะครับให้มีโลโก้โรงเรียนมีรูปแล้วก็ชื่อเลขประจำตัวและที่สำคัญคือว่าถ้าเป็นน้องม.ปลายนะครับให้มีแผนการเรียนของน้องอยู่ด้วยว่าน้องกำลังเรียนแผนอะไรอยู่โดยการทำพอร์ตโฟลิโอหรือ PLP เราได้มาจากออสเตรเลียนะครับเราจะมีทั้งหมด5อย่างด้วยกันที่น้องๆเนี่ยต้องมีได้แก่ Personal Data Speciality Activity Communication Educational Data แล้วก็ Citizenship แต่ละอย่างคืออะไรอย่างเช่น Citizenship เนี่ยก็อาจจะเป็นกิจกรรมที่น้องออกไปบำเพ็ญประโยชน์ Communication Skill คือผลการทดสอบทางภาษาของน้องๆแบบถ้าน้องไปสอบอย่างพวก HSK หรือว่าสอบ IELTS TOEFL หรือ Cambridge น้องก็สามารถนำมาใส่พอร์ตได้ครับต่อไปนะครับอันนี้เป็น Introduction น้องหรือคำนำน้องควรจะเขียนให้มันค่อนข้างแบบแนะนำตัวน้องเองว่าน้องเป็นใครหรือว่ากำลังทำไปทำไมว่าพอร์ตโฟลิโอนี้จะช่วยน้องในการสมัครเข้าได้ยังไงบ้างโดยเฉพาะน้องๆม.ปลายนะครับเพราะว่าถ้าหากน้องไปสัมภาษณ์เนี่ยและน้องนำพอร์ตโฟลิโอไปเขาก็จะค่อนข้างดูว่า Introduction เนี่ยเราเขียนได้ดีไหมมันเป็นตัวของเราไหมอันนี้เป็นสารบัญนะครับการแบ่งหมวดของพี่เนี่ยพี่จะแบ่งเป็นทั้งหมดประมาณ6หมวดแต่ว่าการแบ่งหัวข้อของน้องเนี่ยไม่ตายตัวขึ้นหรือว่าในโรงเรียนนี้น้องได้ทำกิจกรรมอะไรมาบ้างนะครับอันดับแรกที่ต้องมีไม่ว่ายังไงก็ตามจะเป็น personal profile and speciality ประวัติส่วนตัวแล้วก็ความสามารถพิเศษอันนี้นะครับที่มีรูปของพี่เองอยู่แล้วก็มีว่าชื่ออะไรอย่างนี้จบการศึกษามาจากไหนแล้วก็มี speciality อาจจะใส่ข้อมูลของผู้ปกครองน้องไปด้วยก็ได้นะครับอันนี้พี่ใส่ไว้หมดเลยทั้งข้อมูลของพี่เองข้อมูลของพ่อแม่แล้วก็ความสามารถพิเศษครับอันนี้จะเป็นเรื่องความสามารถพิเศษไปก็พี่ก็ทำกิจกรรมค่อนข้างหลายอย่างจริงอย่างเช่นร้องคอรัสหรือว่าที่น้องเห็นกันคือการเต้นเชียร์ลีดเดอร์น้องมีความสามารถอะไรก็สามารถใส่ไปได้ครับแล้วก็บอกว่าทำไมถึงน้องชอบทำอย่างนี้น้องมีความสามารถอย่างนี้เพราะอะไรแล้วก็น้องได้ทำการฝึกฝนมาถึงระดับไหนแล้วครับอันนี้ที่ขอข้ามไปอีกอันนึงที่สำคัญคือ educational profile คือน้องก็ต้องบอกว่าตั้งแต่น้องเรียนมาเนี่ยน้องเรียนที่ไหนมาบ้างแล้วก็เกรดอะไรถ้าน้องได้สอบวัดระดับต่างๆที่เป็นข้อสอบมาตรฐานก็สามารถใส่ได้อย่างน้องม.ปลายนะครับน้องสามารถใส่พวกข้อสอบ SAT IELTS แล้วก็ใส่คะแนนไปด้วยได้นะครับว่าน้องสอบตอนอยู่ระดับชั้นไหนปีไหนแล้วก็อย่าลืมใส่เกรดของน้องไปด้วยนะครับส่วน award ถ้าหากน้องคนไหนเคยไปแข่งขันหรือได้รับใบเซอร์ไม่ว่าจะนอกโรงเรียนหรืออะไรก็ตามก็ให้นำมาเขียนวันที่เราได้รับว่าเป็นแล้วก็เป็นประเภทอะไรเช่น academic หรือกิจกรรมงานอะไรและเราได้รางวัลอะไรเช่นน้องไปแข่งขันดนตรีมาเดือนไหนก็เขียนไปว่าสมมติน้องไปเดือนสิงหาคมปี 2014 ก็เขียนไปว่า August 2014 แล้วก็บอกว่า activity music รายการอะไรแล้วก็สมมติได้ที่1ก็เขียน first place หรือ winner อย่างนี้ครับ academic work and excellences ก็คือเนื่องจากที่เป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนค่อนข้างดีก็เลยจะมีค่อนข้างเยอะว่าทำไมเราถึงเรียนเก่งไปได้อะไรบ้างน้องก็ควรใส่ไว้นะครับเพราะว่าให้พอร์ตโฟลิโอเนี่ยแสดงถึงตัวน้องเองออกมาเลยว่ามันคืออะไรเพราะพอร์ตคือตัวเราเองครับอันนี้ถ้าน้องชอบอะไรก็สามารถเขียนไปได้นะครับอย่างพี่ชอบวิชาเคมีมากก็เขียนไว้ว่าพี่ชอบเคมีแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเราชอบเพราะอะไรอันนี้ใส่ผลงานทางวิทยาศาสตร์ของพี่ไว้นะครับเดี๋ยวพี่จะขอข้ามไปที่เซกชันกิจกรรมเลยนะครับนอกจากน้องๆที่ดูอยู่อาจจะทราบว่าพี่เป็นคนทำกิจกรรมเยอะมากพี่ก็เลยแบ่งว่าอันดับแรกที่สำคัญที่สุดคือกิจกรรมของสภานักเรียนเพราะพี่เคยเป็นประธานสภานักเรียนมาก่อนให้น้องขึ้นใบปัดหน้ากิจกรรมไว้จากนั้นให้เขียนบรรยายว่าทำกิจกรรมนี้ทำเพื่ออะไรทำไมเราถึงน้องไปบำเพ็ญประโยชน์นอกสถานที่ก็สามารถใส่ได้อย่างเช่นพี่เนี่ยไป
ทำโครงการรอดอหรือว่าไปงานวันเด็กไปเลี้ยงเด็กกำพร้าไปดูเด็กที่ศูนย์นบุญอนาเนี่ยน้องก็สามารถใส่ได้ครับและให้น้องปิดท้ายพอร์ตโฟลิโอของน้องตัวเองด้วยคำว่า concluding statement ซึ่งก็คือเหมือนเป็นสรุปครับว่าทำอะไรแล้วก็เหมือนว่าเขียนยังไงให้เขาอยากอ่านเขาดูมาแล้วเนี่ยเราสรุปอะไรได้บ้างเป็นการสรุปรวบยอดนะครับว่าเราทำอะไรมาบ้างในโรงเรียนและเราได้อะไรบ้างอันนี้ reference นะครับใส่ต่างๆเช่นผลสอบต่างๆของน้องหรืออันนี้ที่เป็นคำแนะนำจากอาจารย์โดยหรือว่าเขาเรียกกันว่า recommendation ส่วนใหญ่ผู้ที่จะมีนี้จะเป็นนักเรียนม.ปลายนะครับน้องๆม.ต้นไม่มีก็ไม่เป็นไรครับก็พออยู่ม.ปลายก็อย่าลืมตั้งใจเรียนแล้วก็ขออาจารย์ให้ได้เยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าน้องตั้งใจเรียนเนี่ยอาจารย์ก็จะเขียนให้น้องดีๆเลยครับเกรดแทนสคริปต์ต่างๆหรือผลสอบ Cambridge ผลสอบ IELTS TOEFL หรือ SAT ก็สามารถใส่ได้ครับและสุดท้ายที่น้องอย่าลืมเลยนะครับคือใบประกาศใบเซอร์ต่างๆของน้องก็อย่าลืมใส่มาโดยให้น้องทำสำเนานะครับอย่าใส่ตัวจริงเนื่องจากอาจเกิดการสูญหายครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของพอร์ตโฟลิโอพี่นะครับสามารถปรับปรุงได้ไม่ตายตัวนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้ครับสวัสดีครับ